เราจะต้องรู้ประวัติที่ดินว่าดินของเราบริเวณนี้เป็นดินอะไรนะครับเป็นดินเหนียวดินแน่นดินทรายดินร่วนดินเสื่อมสภาพเคยปลูกอะไรมาก่อนจะต้องรู้รายละเอียดเกี่ยวกับดินนะครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการปลูกพืชเดิมนั้นผมเองก็ไม่เคยเชื่อเท่าไหร่นะครับแต่พอมาปลูกกับตัวเองหรือมาเจอกับตัวเองแล้วเราก็ต้องยอมรับทีเดียวนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการรู้จักดินของเรานั่นเองดินเหล่านี้เป็นดินที่เกิดจากการที่เราโกยดินจากการขุดสระขึ้นมาดินมีความแน่นความทึบและขาดสารอาหารเนื่องจากว่าเป็นดินชั้นล่างนั้นปลูกแล้วไม่โตไม่ตายนะครับก็คือปลูกแล้วก็นั่งแท่นนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีระบบน้ำดีสักเท่าไหร่ก็ตามต้นมันก็ไม่โตสิ่งที่เราจะใช้ในการแก้ปัญหาดินเหนียวดินแน่นนะครับดินทึบปลูกแล้วไม่โตสิ่งแรกที่เราจำเป็นต้องใช้ก็คือแกลบดิบนะครับแต่เนื่องจากว่าแกลบดิบช่วงนี้ไม่มีผมก็จึงใช้ขี้ไก่แกลบนะครับเนื่องจากว่าขี้ไก่แกลบนั้นก็เป็นแกลบดิบที่ปนกับขี้ไก่มานั่นเองแกลบก็คือเปลือกข้าวเปลือกข้าวนั้นจะมีความแข็งและมีอายุกว่าที่มันจะเปื่อยยุ่ยนั้นก็ใช้เวลานานเก็บกักน้ำไว้ส่วนหนึ่งอยู่ในนั้นซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับเกี่ยวกับเปลือกข้าวเมื่อดินเหนียวดินแน่นดินทึบการระบายน้ำไม่ดีนะครับและขาดสารอาหารเนื่องจากว่าเป็นดินก้นสระนะครับผมก็จึงใช้ตัวหนึ่งเข้ามาแทนนั่นก็คือปุ๋ยหมักหากว่าท่านพร้อมก็สามารถจะปลูกได้เลยเพราะว่าวัสดุเหล่านี้มันไม่เกิดการหมักไม่เกิดความร้อนแล้วไม่เป็นอันตรายต่อรากพืชก็สามารถปลูกได้ทันทีนะครับกับอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนสำคัญที่อาจจะลืมไปนั่นก็คือหินนะครับหินที่ใช้ในการก่อสร้างถ้าไม่มีก็ใช้หินกรวดหินแม่น้ำอะไรก็ได้นะครับช่วงแล้งนั้นดินแข็งมากนะครับเอาจอบสับแล้วสับไม่เข้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องรอให้ฝนตกหลายรอบนะครับจนดินนิ่มแล้วเราก็จะทำการขุดนะครับดินเหล่านี้ก็จะมีความพรุนในระดับหนึ่งพอที่ทุเรียนของเราในปีแรกนี้มันจะชอนชัยรากไปยังบริเวณดินเดิมเพื่อว่ารากทุเรียนเหล่านี้ที่มีอายุ1 ปีนี้ก็สามารถที่จะชอนชัยไปได้นะครับส่วนความลึกนั้นเราก็จะลึกแค่50 เซนนะครับพอที่จะฝังต้นทุเรียนลงไปแค่นั้นเองนะครับเราเน้นความกว้างไม่เน้นความลึกนะครับไม่มีก็ใช้ทรายหยาบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีกันนะครับเมื่อเราขุดหลุมแล้วเรียบร้อยนะครับสิ่งที่เราได้ก็จะเป็นลักษณะดังนี้หลุมก็จะลึกประมาณ30 เซน50 เซนนะครับเน้นกว้างนิดหนึ่งนะครับไม่ถึงก็ได้นะครับจากนั้นดินที่เรากองไว้ตรงข้างๆนี้นะครับดินนี้จะมีความสำคัญต่อการที่เราจะปรับปรุงให้มันมีความร่วนซุยและก็มีความพรุนนะครับเราจะใช้วัสดุเหล่านี้กองลงไปกับดินนะครับวัสดุแรกที่เราจะใช้ก็คือขี้ไก่แกลบเปิดปากกระสอบแล้วนะครับเราก็ลากกระสอบนะครับไปตามกองดินที่เราทำไว้อย่างเงี้ยครับให้มันกระจายตัวสม่ำเสมอกับเนื้อดินของเราประมาณ1 กระสอบแค่นั้นเองนะครับราคาซื้อขายก็35 บาทนะครับส่วนมากทุกจังหวัดมีขายเพราะฉะนั้นเราดูลักษณะของเปลือกข้าวนะครับหรือแกลบดิบลักษณะนี้มันก็จะมีเครือไก่ปนเล็กน้อยนะครับก็ถือว่ามันมีธาตุอาหารสารอาหารเจริญเติบโตระยะแรกแล้วสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือความแข็งนะครับความหยาบของมันที่มีอายุยืนยาวนะครับก็จะทำให้รากของทุเรียนของเรานั้นสามารถที่จะแผ่ไปได้ไกลนะครับสามารถงอกรากได้ดีเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าต้นไม้ที่เขาเพาะชำในถุงทั่วไปนั้นโดยเฉพาะทุเรียนแล้วเขาก็จะใช้แกลบดิบนะครับใส่ในถุงลักษณะนี้นะครับนอกจากเบาแล้วก็จะทำให้รากทุเรียนของเรานั้นสามารถแผ่ออกไปได้เร็วได้ไกลเช่นเดียวกันนะครับหลังจากนั้นแล้วเราจะใส่หินก็ได้หรือจะใส่
ปุ๋ยหมักก็ได้นะครับตรงนี้ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักก็ไม่ต้องใช้นะครับทำไมต้องเป็นปุ๋ยหมักนะครับก็เพราะว่ามันผ่านกระบวนการหมักมาแล้วจะไม่มีความร้อนเพราะฉะนั้นเมื่อเรากลบดินทิ้งไว้3 วัน 5 วันพอดินชุ่มเราก็สามารถที่จะปลูกได้เลยนะครับจากนั้นเราก็จะใส่ตัวสุดท้ายลงไปก็คือหินครับนะครับเมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเห็นหินนี่วางกระจายตัวทับบนหลบข้างล่างนี้ลงไปนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้จอบสับดินที่เราขุดขึ้นไปกองด้านข้างเนี้ยพร้อมกับวัสดุเหล่านี้ค่อยๆซอยมันลงมาเข้าหลุมมันก็จะเป็นการผสมนะครับผสมกันเองระหว่างดินกับวัสดุปลูกเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นแบบลักษณะซุ่มๆนะครับไม่จำเป็นต้องทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะสับให้ท่านดูอย่างนี้นะครับมันก็จะมีดินนะครับมีแกลบดิบนะครับแล้วก็ปุ๋ยแล้วก็หินนะครับสลับกันลงมาเป็นชั้นๆไปเรื่อยนะครับลักษณะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพูนดินให้ลักษณะเป็นกองนะครับเป็นกองสามเหลี่ยมสูงอย่างนี้นะครับเป็นพูนดินกองสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวัสดุทั้งหมดที่ออกไปจากดินจากหลุมนี้ก็จะกลับเข้ามาตามเดิมเพราะฉะนั้นเมื่อดินได้ถูกสับไปแล้วผสมวัสดุเหล่านี้ดินมันก็จะฟูมันก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับกองเป็นเดินขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เตรียมตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้จอบสับตรงกลางเนี่ยครับแหวกดินเอาไว้เลยแหวกดินก็เพื่อที่จะวางต้นทุเรียนลงไปแค่นั้นเองนะครับถ้าหากว่าฝนตกมาฝนก็จะไปกักไปขังนะครับทำให้ตรงนี้มีความชุ่มมีความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นรออีก3 วัน 5 วันหลังจากที่ต้นทุเรียนของเรานั้นพักแล้วก็ได้รับแสงอย่างเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับรากเจริญเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาลงนะครับถ้าหากว่าดินเหนียวดินแน่นก็ลองนำวิธีการนี้ไปใช้ส่วนบางคนก็จะใช้เทคนิคอีกการหนึ่งเพิ่มเข้าไปก็คือแกลบดำก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ใช้นะครับแค่ขี้ไก่แกลบนะครับหรือแกลบดิบอย่างเดียวนะครับผสมกับอินทรีย์วัตถุหรือถ้าใครไม่มีอะไรเลยนะครับสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือดินถุงที่เขาทำสำเร็จแล้วนำมาผสมกับดินลักษณะอย่างนี้ซึ่งมันก็มีแกลบดิบมีอินทรีย์วัตถุแล้วก็มีแกลบดำผสมอยู่ในนั้นแล้วท่านก็ทำวิธีการนี้คลุกเคล้าดินนะครับก็ไม่ต้องเสียเวลาในการบ่มหรือหมักดินนะครับก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลย